ถึงมาตรา 57 เพราะว่าอย่างที่คุณพรณภาบอกคือเป็นมาตราที่ถูกร้องเวลาคนร้องเรียนเนี่ยก็ร้องเรียนเข้ามามากที่สุดหรือว่าสำนักแข่งขันเห็นเองเนี่ยก็หยิบยกขึ้นมาพิจารณามากที่สุดนะคะถ้าเราดูกฎหมายมาตรา 57 เนี่ยเป็นเราเรียกว่า catch all ก็คือหมายถึงว่าอะไรconduct อะไรที่ไม่อยู่ในมาตราอื่นๆหรือว่าอาจจะหล่นตะแกรงมาตราอื่นเช่นเรื่องของการใช้อำนาจเหนือตลาดอย่างไม่เป็นธรรมเพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาดด้วยความที่กฎหมายใช้ค่อยคำที่กว้างจึงมีความจำเป็นที่ทางสำนักจะต้องออกไกด์ไลน์มาเพื่อเป็นการให้แนวทางกับผู้ประกอบธุรกิจนะคะว่าพฤติกรรมใดทำได้พฤติกรรมใดทำไม่ได้ซึ่งณถึงวันนี้เนี่ยมีไกด์ไลน์ที่ออกมาแล้วเนี่ยทั้งหมด3 ฉบับแรกที่เราน่าจะคุยกันมากหน่อยในวันนี้ก็คือตัวไกด์ไลน์หลักตัวมาตรา 57 นะคะก็คือไกด์ไลน์ของตัว Unfair Trade Practice ตัวนี้เนี่ยจะใช้โดยกว้างกับผู้ประกอบธุรกิจทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ในอินดัสทรีอะไรนะคะก็จะพูดถึงในพฤติกรรมว่าคุณจะกำหนดพื้นที่ขายได้ไหมคุณจะกำหนดราคาอย่างไรนะคะดูยังไงว่าเป็นธรรมไม่เป็นธรรมนะคะก็จะบอกอยู่ในมาตราอยู่ในไกด์ไลน์ตัวนี้นะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่ธุรกิจมันมีการเปลี่ยนแปลงไปก็จะมีทาง CEDC เนี่ยก็มีการออก Industry Specific Guideline ออกมาด้วยมาตรา 57 เวลาถามว่าเหมาะกับใครก็อาจจะเหมาะกับผู้ประกอบธุรกิจที่จะมีคู่ค้าจำนวนมากรายมีดิสทริบิวเตอร์มีดีลเลอร์หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มโอเปอเรเตอร์ที่มี business partner อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมาตรา 57 ก็จะค่อนข้างมีความสำคัญแล้วก็นอกเหนือจากมีอำนาจตลาดหรืออำนาจต่อรองแล้วเนี่ยจะต้องใช้ไปในทางที่เอาเปรียบหรือจำกัดทางเลือกของคู่ค้าอย่างไม่เป็นธรรมนะคะที่กล่าวอย่างเมื่อกี้การกำหนดราคาขายต่อหรือว่าการขายพ่วงการห้ามจำกัดอาณาเขตขายเหล่านี้เนี่ยจะอยู่ในเอลิเมนต์ตรงนี้นะคะแล้วก็เรื่องของการกำหนดเงื่อนไขทางการค้าที่จำกัดหรือขัดขวางการประกอบธุรกิจของผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรมก็คือเช่นนะคะเลือกปฏิบัติโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรในใครที่ลูกค้าใน qualification ที่เหมือนกันแต่ว่ามีการให้ราคาบริการที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กำหนดเงื่อนไขทางการค้าที่เป็นการอำนวยประโยชน์ให้กับผู้ค้ารายใดรายหนึ่งอย่างไม่เป็นธรรมนะคะเพื่อให้หรือว่าไปอำนวยประโยชน์กับคู่ค้าของคู่แข่งให้เปลี่ยนมาทำการค้ากับตนอันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนดักต์หนึ่งที่ทางสำนักแข่งขันยกขึ้นมาว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมด้วยเหมือนกันนะคะอีกอันหนึ่งที่คนมักจะพูดกันว่าก็ใครๆในอินดัสทรีเขาก็ทำกันอย่างเงี้ยอันนี้เป็นnormal practice ส่วนหนึ่งใช่นะคะว่า normal practice ในอินดัสทรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่มาดูว่ามันเป็นธรรมไม่เป็นธรรมแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกกรณีที่เราคิดว่าเป็น normal practice ของธุรกิจของเราเนี่ยจะถือว่าเป็นธรรมแล้วก็ไม่ผิดตามกฎหมายฉบับนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังนะคะ